สวัสดีครับสำหรับ3คำถามในเว็บ pm.go.th สัปดาห์นี้นะครับคำถามแรกเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการรถไฟนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือบอกว่าน่าจะยกเครื่องได้แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับก็อยากจะทำความเข้าใจอย่างนี้ครับว่าจริงๆขณะนี้รัฐบาลก็เดินหน้าในการที่จะปรับปรุงโครงสร้างของการรถไฟนะครับแล้วก็ยืนยันแนวคิดว่าจริงๆถ้าเราบริหารการรถไฟโดยแยกออกเป็น3ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ทำงานในเรื่องของรางนะครับส่วนที่2คือดูแลในเรื่องของการวิ่งรถและส่วนที่3ก็คือการบริหารจัดการทรัพย์สินของรถไฟเนี่ยน่าจะเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับแล้วก็ขอยืนยันว่าไม่ได้มีแนวคิดว่าจะเอางานส่วนใดส่วนหนึ่งตรงนี้เนี่ยไปแปรรูปในลักษณะที่จะให้เอกชนเนี่ยนะครับมาเป็นเจ้าของนะครับแต่ว่าผมคิดว่าดีที่สุดก็คือต้องทำความเข้าใจนะครับสหภาพยังมีความไม่สบายใจในเรื่องนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการที่จะพูดคุยเจรจากันนะครับเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจะอย่างไรก็ตามนะครับการรถไฟจะเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยตัวพนักงานจะต้องเป็นคนขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นผมเข้าใจครับหลายครั้งบางทีเราก็มีความรู้สึกใจร้อนนะครับอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงแต่ก็ยืนยันว่ารัฐบาลก็ยังเดินหน้าในการที่จะปรับปรุงการรถไฟนะครับเพียงแต่ว่ายังอยากจะใช้วิธีการของการเจรจาไม่อยากให้เป็นปัญหาความขัดแย้งในการเผชิญหน้ากับในส่วนของพนักงานและก็สหภาพนะครับประเด็นที่2นะครับก็แสดงความคิดเห็นมาว่าไม่อยากให้แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญปี 50 แก้ที่คุณธรรมกับจริยธรรมนักการเมืองดีกว่านะครับก็ยืนยันนะครับว่าผมเห็นด้วยเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมว่าเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายก็ยังจะต้องทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของนักการเมืองด้วยกันเองนะครับว่าจะปรับปรุงสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้ระบบการเมืองเนี่ยเป็นระบบการเมืองที่ดีมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นยังไงก็ตามนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยผมคิดว่าก็มีเหตุมีผลในบางประเด็นนะครับแล้วก็มีหลายฝ่ายที่มีการเรียกร้องมีการศึกษามาเพราะฉะนั้นข้อเสนอของผมที่เป็นทางออกขณะนี้ก็คือว่าที่ได้มีการไปตั้งคณะกรรมการศึกษามากี่ประเด็นก็แล้วแต่เนี่ยก็ให้เสนอไปนะครับแก้ไขแต่เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าเป็นการแก้ไขที่ประชาชนเห็นด้วยจริงๆก็นำไปสู่การทำประชามตินะครับนั่นหมายความว่าถ้าประชาชนอยากให้แก้จริงก็แก้ได้แต่ว่าถ้าประชาชนไม่อยากให้แก้นะครับการแก้ไขก็จะไม่ประสบความสำเร็จผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกหรือคำตอบที่ดีที่สุดนะครับส่วนคำถามสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของสิทธิของคนพิการโดยเฉพาะเรื่องของการศึกษานะครับซึ่งผู้ถามความจริงก็เข้าใจดีว่ามีการดำเนินการในการออกข้อกำหนดระเบียบต่างๆอยู่พอสมควรแต่ว่าในทางปฏิบัตินะครับก็ยังพบว่ามีโรงเรียนหลายโรงที่ปฏิเสธการรับเด็กพิเศษนะครับโดยพ่อแม่ของเด็กก็ไม่ทราบว่าจะไปร้องเรียนที่ไหนนะครับผมจะรับไปที่จะรณรงค์และประชาสัมพันธ์มากขึ้นนะครับเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยโรงเรียนจะต้องรับเด็กเหล่านี้เข้าไปนะครับยกเว้นเสียแต่ว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยโรงเรียนจะขาดความพร้อมจริงๆในการดูแลนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าหาโรงเรียนในพื้นที่ที่ใกล้เคียงนะครับเพื่อที่จะให้รับเด็กเหล่านี้ไปนะครับผมว่าแนวทางนี้เนี่ยก็คือการจะต้องประชาสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้สามารถแจ้งข้อมูลมาได้นะครับแจ้งข้อมูลไปที่เขตพื้นที่การศึกษาของท่านนะครับหรือว่าจะแจ้งมาที่รัฐบาลโดยตรงก็จะดูแลแก้ไขให้ครับ